พ่อเมื่อไหร่ไปอันนี้มันเยอะ พ่อ ใช่ตอนแรกก็นึกว่านิดเดียวนั่นเนี่ยที่ไหนได้ ตรงระบบ เบอร์หน้าหมูที่เราสั่งอะมันอันนิดเดียวเองแค่ครึ่งนี้เองนี่เบอร์หน้าไก่เยอะมาก ตาต้องอุดไปเดินไป เบลนำหน้าพ่อจะถ่ายรูปตอนนั้นเบลเดินไปไปเลยนั่นเบลเล่าไปด้วยลูกกำลังทำอะไรมีผีเสื้อมีต้นไม้เล่าเหมือนน้องพีมอะ มีอะไรบ้างอ่ะเฮ้ยแมงปอนั่นไงแมงปอเห็นแมงปอเปล่าไปดูเขาตอกเสาเข็มดีกว่า อันนี้อะไรน่ะ นั่นน่ะก็เดินลงไปข้างล่างอ่ะ แล้วก็เจอที่ไหนเลย อืมน้องนั่นเรือหลวงพระล่วงอะอ่านว่าพระล่วงไหนดูแม่สิไหนดูแม่ก่อนโบกมือให้แม่ก่อนไหนแม่อยู่ไหนไหนแม่นั่งอยู่ไหนเนี่ยนู่นเห็นไหมนั่นไปเห็นไหมนู่นแม่ตะโกนดิตะโกนเรียกแม่นนแม่โบกมืออยู่นนแม่โบกมืออยู่นนตะโกนดิแม่นนแม่ออกมาแล้วเห็นยังนนโบกมืออยู่แม่โบกมือแล้วตะโกนดิเฮ้ยนกบินมาโอ้โห
คือพี่คือก็เล่นไปตรงนู้นอ่ะ ใช่ พี่เจ็บหนักๆหินเยอะมากมีเรือบอลแล้วก็เรือคอสเขา แล้วไปเดินที่ปูนน่ะน้องขึ้นไปเดินบนปูนบนขอบปูนนั่นไม่เลอะ เครื่องตอกเสาเข็มอ่ะปั้นจันทร์น่ะเขาเรียกปั้นจันทร์กำลังจะลงแล้วนะกำลังจะตอกแล้วเห็นไหมน่ะเห็นไหมเขากำลังยกขึ้นมาแล้วยกเสาขึ้นมาแล้วหนูไปดูใกล้ๆไปเดินไปดูดิ ไม่เอาหรอ ก็เนี่ยเดินกับพ่อเนี่ยไม่เป็นไร ก็พี่บอกว่าต้องเดินตรงนี้ อ้าวให้ไปอยู่ตรงสีแดงก็ได้แล้วไปเอาไปดูเร็วน้องหนูเขายกขึ้นมาแล้วเห็นไหมอุตส่าห์เดินลงมาแล้วไม่ดูอ่ะ